우리 온라인으로 같이 예배드리는 분들과 함께 오늘은 사도행전 4장 12절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ทุกท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่ทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพความเชื่อด้วยกันในพระธรรมกิจการบทที่4ข้อ12ร่วมกันนะครับว่า 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 천하 인간의 구원을 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이라 하였더라. 아멘. 우리 옆에 분을 축복해 주시기 ขอ 바랍니다. ให้เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님은 당신에게 구원 얻을 이름을 พระเจ้า 주셨습니다. ทรงมอบนามแห่งความรอดให้แก่ท่าน 하나님이 여러분에게 구원 얻을 이름을 주셨는데 그 이름이 그리스도이신 예수입니다. ทุกท่านครับพระเจ้าทรงมอบนามที่ให้เรานั้นได้รับความรอดและพระนามนั้นคือพระเยซูคริสต์ครับ 여러분 세상에서 가장 고귀하고 중요한 단어가 구원이에요. ทุกท่านครับคำที่ยิ่งใหญ่และเลิศที่สุดในโลกใบนี้คือคำว่าความรอดครับ 그래서 그 구원자의 이름 되시는 그리스도의 이름은 이 세상에서 가장 가치 있는 นั่น 이름입니다. จึงเป็นเหตุผลที่พระนามของพระเยซูคริสต์ที่นำมาสู่ความรอดนั้นจึงเป็นพระนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเช่นกันครับ 여러분의 오늘 이 고백이 고백으로 끝나는 것이 아니라 여러분들의 선택이 되고 คำสารภาพในวันนี้อย่าให้มันจบลงไปด้วยคำสารภาพแต่ขอให้มันเป็นการเลือกของเรา 여러분들의 삶의 책임이 될 때요. แล้วกลายเป็นการรับผิดชอบในชีวิตของเรา 이 능력은 세상이 감당할 수 없는 능력으로 여러분들의 증거로 나타날 ฤท 겁니다. ธานุภาพนี้จะปรากฏออกมาเป็นฤทธานุภาพที่โลกใบนี้ไม่อาจต้านทานได้และจะกลายเป็นหลักฐานพยานของเราครับ 근데 고백과 선택과 책임 이 모든 것은요. เพราะฉะนั้นการสารภาพการเลือกและการรับผิดชอบทุกสิ่งนี้ 하나님의 은혜로만 가능한 겁니다. เป็นไปได้ด้วยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นครับ 그래서 하나님은 그 은혜를 주시기 위해서 여러분들을 이 예배 자리에 부르신 거예요. และเพื่อที่จะมอบพระคุณนี้ให้แก่เราพระเจ้าจึงเรียกเรามาอยู่ในที่แห่งการนมัสการนี้ครับ 오늘 이 시간에 이삭과 리브가의 결혼이라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 하겠습니다. วันนี้เราจะมาแบ่งปันพระวจนะโดยหัวข้อการแต่งงานของอิสักและเลเบคานะครับ 그래서 서론적으로 결혼에 대해서 잠깐 말씀을 드리면요. ในบทนำขอพูดเรื่องของการแต่งงานสักครู่หนึ่งนะครับ 여러분 성경의 시작이 창세기부터입니다. ทุกท่านครับจุดเริ่มต้นของพระคัมภีร์นั้นเริ่มต้นจากพระธรรมปฐมกาล 근데 그 시작이 아담과 하와의 결혼으로부터 시작돼요. และจุดเริ่มต้นนั้นเริ่มต้นจากการแต่งงานของอาดัมและเอวาครับ 근데 결과적으로 보면 แต่ถ้าเราดูในด้านของผลลัพธ์นะครับ 이 땅에서 처음으로 시작된 그 아담과 하와의 첫 번째 결혼은요 실패처럼 느껴집니다. การแต่งงานแรกที่เกิดขึ้นกับอาดัมและเอวาการแต่งงานนี้อาจจะดูเหมือนการล้มเหลวครับ 그 이유는 เหตุผลเพราะอะไร 여러분들이 아시다시피 하나님의 말씀에 불순종하는 죄를 지었기 때문이죠. เหมือนกับที่ทุกท่านทราบดีนะครับว่าเขานั้นได้ทำการไม่เชื่อฟังพระวจนะคำของพระเจ้าหรือก็คือทำบาปนั่นเอง 그러나 하나님은 그 불순종 가운데 있었던 그 아담 하와에게 바로 그 길을 열어 주셨어요. แต่ในเวลานั้นที่พวกเขาจมลงไปอยู่ในบาปดั้งเดิมนั้นพระเจ้าทรงเปิดทางให้แก่พวกเขาทันที 그래서 아담이 지은 죄가 죄의 시작 원죄이고요. เพราะฉะนั้นบาปที่อาดัมได้ทำนั้นคือจุดเริ่มต้นของความบาปนั่นคือบาปดั้งเดิม 즉각적으로 하나님께서 그 죄에서 해방되는 길을 열어 주시는 복음을 주셨는데 그것이 여인의 후손 원시 복음입니다. และพระเจ้าก็ทรงมอบความรอดให้กับเขาเปิดทางให้กับเขาทันทีด้วยผ่านพงศ์พันธุ์ของหญิงนั่นคือข่าวประเสริฐดั้งเดิมครับ 그런데 오늘 제목이 이삭과 리브가의 결혼인 만큼 결혼의 관점에서 잠깐 말씀을 드리면요. แล้วเนื่องจากหัวข้อวันนี้คือการแต่งงานของอิสักและเลเบคานะครับเราจะมาพูดในมุมของการแต่งงานนะครับ 말씀드린 것처럼 창세기의 시작은 결혼으로부터 시작했다 그랬어요. เหมือนกับที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่าจุดเริ่มต้นของปฐมกาลนั้นเริ่มต้นจากการแต่งงาน 근데 성경의 마지막이 요한계시록인데 แล้วจุดจบของพระคัมภีร์คือพระธรรมวิวรณ์ครับ 그 요한계시록의 마지막이 어떻게 결말이 나느냐? จุดจบของพระธรรมวิวรณ์นั้นจบลงแบบใด 하나님의 영이요 그리스도의 영인 성령과 교회로 표현되는 신부의 이야기로 성경을 마무리합니다. พระคัมภีร์นั้นจบลงโดยผ่านเรื่องราวของพระวิญญาณของพระคริสต์หรือก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์และการแต่งงานกับคริสตจักรครับ 그만큼 결혼이 중요한 거지요. นั่นเป็นการบ่งบอกถึงความสำคัญของการแต่งงาน 왜 결혼이 중요하냐? ทำไมการแต่งงานจึงสำคัญ 그 결혼으로부터 가정이 시작되는 겁니다. เพราะโดยผ่านการแต่งงานนั้นครอบครัวได้เริ่มต้นขึ้นครับ 거기서 후대가 연결되는 거예요. และในนั้นมันจะเชื่อมโยงไปสู่รุ่นหลัง 당연히 중요할 수밖에 없지요. มันจึงสำคัญแน่นอนครับ 그렇다면 저와 여러분들은요. งั้นสำหรับเราล่ะครับทุกท่าน 지금 창세기로부터 시작된 과거로부터
앞으로 있을 요한계시록 그 사이에 우리는 살고 있습니다. เราดำเนินชีวิตในวันนี้โดยอยู่ระหว่างการเริ่มต้นที่เป็นปฐมกาลและจุดจบที่เป็นพระธรรมวิวรณ์ 그럼 그 두 책을 참고로 해서요. 우리는 어떠한 결혼에 대한 이해가 있어야 됩니까? งั้นโดยผ่านการที่เราอ้างอิงทั้งสองสิ่งนี้เราต้องเข้าใจการแต่งงานแบบไหนครับ 한마디로 얘기하면 성경적 ถ้า 결혼이지요. พูดเป็นคำเดียวคือการแต่งงานแบบพระคัมภีร์ครับ 근데 여러분이 잘 생각하셔야 되는 것이요. แต่ขอให้ทุกท่านลองกลับไปคิดดีๆนะครับ 아담이 죄를 지었다 그랬어요. อาดัมได้ทำบาปลงไปถูกไหมครับ 그 결과 이 땅에 죄가 들어온 และ 겁니다. ผลของความบาปนั้นคือการทำให้โลกใบนี้มีความบาปเกิดขึ้น 그럼 아담의 입장에서는 굉장히 부담스럽고 우리는 아담을 원망할 수도 있지만 งั้นถ้าเราดูในมุมของอาดัมคงรู้สึกหนักใจ ดูในมุมของเราอาจจะโทษอาดัมได้ 하나님 안에 하나님과 함께하는 복이 무엇이냐? แต่พระพรของการอยู่ร่วมกับพระเจ้านั้นคืออะไร 하나님 안에 있으면 설령 죄를 지었다고 해도 실패를 했다고 해도 그것이 실패도 아니고 죄도 아니라는 เมื่อ 거예요. เราอยู่ในพระเจ้าจริงๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะทำบาปถึงแม้ว่าเราจะทำผิดพลาดถึงแม้ว่าเราจะล้มเหลวท้ายที่สุดแล้วสิ่งเหล่านั้นจะไม่ใช่นำไปสู่การเป็นการบาปและความล้มเหลวครับ 실패를 했다. ถ้าเราล้มเหลว 그 실패라는 사실을 알고 인정만 하면 됩니다. เราแค่รู้ว่าเราล้มเหลวและยอมรับในพระเจ้าก็พอครับ 죄를 지었다. ถ้าเราทำบาป 죄를 인정하고 회개하면 됩니다. เราแค่ยอมรับในความบาปและกลับใจครับ 그게 하나님 안에 있는 복이에요. นั่นคือพระพรที่เราอยู่ในพระเจ้า 그럼 우리가 실패했으면 어렵지 않느냐? 당연히 งั้น 어려워야죠. ถ้าเราล้มเหลวเราก็จะลำบากแน่นอนครับเราลำบากแน่นอน 죄를 지었으면 ถ้าเราทำบาป 우리가 또 죄값을 เรา 받아야지요. ก็ต้องรับผลของความบาปนั้น 그러나 결국은 แต่ท้ายที่สุด 하나님 안에서 하나님이 모든 것을 합력하여 선을 이루어 가신다는 พระเจ้า 거지요. จะทรงนำทุกสิ่งทุกอย่างนำไปสู่การก่อผลดี 근데 중요한 것은 แต่ 뭐냐? สิ่งที่สำคัญคืออะไร 저와 여러분들이 깨달아야 될 것은 뭐냐? สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องตระหนักในวันนี้คืออะไร 하나님은 왜 그 죄를 허락해 주셨냐 이겁니다. ทำไมพระเจ้าถึงอนุญาตให้เกิดบาปนั้น 하나님의 능력으로는 죄를 안 짓게 할 수도 있는데 โดยฤทธานุภาพของพระเจ้าสามารถที่จะปิดกั้นไม่ให้ทำบาปได้ 죄를 짓게 하신 건 아니지만 죄를 짓는데 왜 그것을 허락하셨느냐 พ 이거죠. ระเจ้าไม่ได้บังคับให้ทำบาปแต่ทำไมพระเจ้าถึงอนุญาตให้ทำบาป 그건 다른 예를 들어서 말씀을 드리면요. ถ้าลองยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ 아담이 죄를 지었을 때 하나님은 그 답을 갖고 계셨어요. ในตอนที่อาดัมทำบาปพระเจ้าทรงมีคำตอบอยู่แล้ว 그걸 예를 들어서 말씀을 드리면 ถ้ายกตัวอย่างในเรื่องนี้นะครับเพื่อให้ความเข้าใจแก่ทุกท่าน 여러분들한테 질문을 อา 하겠습니다. จารย์ขอถามกับทุกท่านครับ 병이 먼저입니까? 약이 먼저입니까? ทุกท่านคิดว่าโรคมาก่อนหรือยามาก่อนครับ 병이 먼저 생겨요. โรคมาก่อนนะครับ 지금까지 역사 일에 지금까지 오면서 병이 늘 먼저 생겼어요. ในประวัติศาสตร์มนุษยชาติทั้งหมดโรคมาก่อนเสมอ 그러면 그 병이 생긴 이후에 뭐가 만들어졌느냐? 약이 และหลัง 만들어졌어요. จากมีโรคจะมีอะไรจะมียาตามมาครับ 약을 먼저 만들어 놓고 병아 오라 그런 적은 없거든요. มันไม่มีสร้างยามาก่อนแล้วโรคมาเลยไม่มี 그런 것처럼 เช่นกันครับ 하나님께서는 죄를 허락하셨는데 พระเจ้าอนุญาตความบาป 그 죄 이전부터 계셨던 하나님은 แต่พระเจ้าผู้ทรงอยู่ตั้งแต่ก่อนจะมีความบาปแล้ว 그 죄에 대한 해결책을 갖고 계셨던 ทรง 거예요. มีวิธีการแก้ไขไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วครับ 여러분 병이 와서 약을 만들어요. ทุกท่านครับเมื่อมีโรคเกิดขึ้นเราก็เลยสร้างยาขึ้นมา 이제 그 약은 그 병을 계속 치유하지 แล้ว 않습니까? ยานั้นก็จะทำการรักษาผู้ป่วยที่ติดโรคนี้ 아직 이해가 안 되신 분들은 개인적으로 저를 찾아오시기 คนที่ฟัง 바랍니다. ไม่เข้าใจมาถามมาคุยกับอาจารย์ส่วนตัวข้างหลังนะครับ 그래서 저와 여러분들은요 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 아담의 실패처럼 보이는 그 결혼 การแต่งงานที่เราดูเหมือนว่าอาดัมล้มเหลว 그리고 미래에 있을 요한계시록의 그리스도와 교회와의 결혼 และการแต่งงานของคริสตจักรและพระคริสต์ในพระธรรมวิวรณ์ 그 사이에서 ระหว่างสองสิ่งนี้ 성경적인 결혼을 여러분들이 이해하시고 거길 그 성경적인 결혼으로 우리의 후대들을 인도해 주시면 된다는 ขอ 겁니다. ให้เรามีการแต่งงานแบบพระคัมภีร์และนำรุ่นหลังเราเข้าสู่การแต่งงานแบบพระคัมภีร์ครับ 그러는 데 있어서 และเพื่อสิ่งนี้ 오늘 이삭과 리브가의 결혼이요. การแต่งงานของอิสอัคและเลเบคาในวันนี้นะครับ 성경 속에서 완전한 모델이 되는 그러한 결혼이에요. เป็นการแต่งงานที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดในพระคัมภีร์ครับ 그래서 첫 번째로요. ในข้อที่หนึ่งใหญ่นะครับ 오늘 이삭과 리브가의 그 결혼에 있어서 첫 번째 우리가 기억해야 될 것이 뭐냐면 리브가의 결단입니다. สิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องระลึกถึงมากที่สุดในการแต่งงานระหว่างอิสอัคและเลเบคานะครับนั่นคือข้อที่หนึ่งครับคือการตัดสินใจของเลเบคาครับ
오늘 그 리브가가 결단을 하는 데 있어서 가장 영향을 받은 것이 무엇이냐? แล้วอะไรคือสิ่งที่ให้อิทธิพลมากที่สุดในการตัดสินใจของเลเบคา 그 아브라함의 믿음과 엘리에셀의 믿음이에요. คือความเชื่อของอับราฮัมและเอลีเอเซอร์ครับ 그걸 우리가 성경적으로 얘기를 하면 ถ้าเราดูในด้านแบบพระคัมภีร์นะครับ 아브라함의 믿음은 성부 하나님의 그 계획을 의미하는 거예요. ความเชื่อของอับราฮัมเล็งให้เห็นถึงการวางแผนของพระเจ้าพระบิดา 성령 하나님의 믿음은 엘리에셀의 믿음은 성령 하나님의 역사를 의미하는 และ 거예요. ความเชื่อของเอลีเอเซอร์นะครับมีความหมายที่บ่งบอกถึงการงานขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ 그래서 오늘 리브가의 결단은 성부, 성자, 성령 하나님의 은혜로 말미암아 가능하다는 นั่ 겁니다. นหมายความว่าการตัดสินใจของเลเบคาในวันนี้เป็นไปได้ด้วยพระคุณของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นครับ 그래서 우리가 무엇인가를 할 때 เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง 특별히 결혼처럼 아주 중요한 일을 할 때는요. โดยเฉพาะในการแต่งงานที่เป็นการงานที่สำคัญมาก 그 결단함에 있어서 모든 시작은 뭐냐? 성부, 성자, 성령으로부터 오는 그 계획에 관한 계획에 대한 믿음입니다. ๆ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะตัดสินใจในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรานะครับต้องมาจากอะไรต้องมาจากความเชื่อที่มีต่อแผนการอันสมบูรณ์แบบของพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 그 믿음이 들어오게 되면은요. 나오는 증거가 뭐냐? 그 만남에 대한 그 이해와 보는 눈이 달라지는 거예요. ทุกท่านครับเมื่อเรามีความเชื่อนะครับสิ่งที่มันจะปรากฏออกมาเป็นหลักฐานนั้นคือสายตาและความเข้าใจต่อการพบครับ 리브가가 그 늙은 종 엘리에셀의 말을 듣고 그 아브라함의 말씀을 듣고 보니 이 리브가에게는요. 그 만남이 보이는 겁니다. เมื่อเลเบคานะครับได้ยินสิ่งที่ผู้รับใช้อาวุโสอย่างเอลีเอเซอร์พูดแล้วได้เห็นถึงอับราฮัมนะครับเขาจึงมองเห็นถึงการพบเจอนี้ครับ 그래서 리브가가 이삭을 만나는데 뭐 고르거나 비교한 적이 เพ 없어요. ราะฉะนั้นในการพบกันระหว่างอิสาและเลเบคานะครับเลเบคาไม่เคยทำการเลือกหรือไม่เคยเอาไปเปรียบเทียบด้วยครับ 하나님은 선택해 주셨고 리브가는 결정한 거예요. พระเจ้าทรงเลือกให้และเลเบคาแค่ตัดสินใจครับ 근데 여기서 여러분들이 지금 이해할 것이 뭐냐면요. แต่สิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องเข้าใจในส่วนนี้นะครับ 결혼과 구원이 거의 비슷합니다. การแต่งงานกับความรอดนั้นมีความคล้ายกันหรือเหมือนกันครับ 여러분 구원이요 하나님의 완벽한 예정과 섭리 속에 이루어진 것이 구원이에요. ทุกท่านครับความรอดคือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยพระประสงค์และการทรงนำอันสมบูรณ์แบบของพระเจ้า 우리는 어느 날 갑자기 아니면 어느 날 되어져 가지고 예수님을 영접해서 하나님의 자녀가 된 것 같지만 เราอาจจะรู้สึกว่าอยู่มาวันหนึ่งเราได้รับความรอดอยู่มาวันหนึ่งเราได้กลายเป็นลูกของพระเจ้า 하나님께서는 이미 แต่สำหรับพระเจ้าแล้ว 여러분들을 예정하시고 พระเจ้าทรงวางแผนไว้ล่วงหน้า 완벽한 하나님의 뜻과 계획 속에서 여러분을 때에 맞춰 구원하신 거예요. และทำการแผนการและน้ำพระทัยอันสมบูรณ์แบบของพระองค์พระองค์ให้ความรอดแก่เรา 근데 그 구원과 비슷한 것이 뭐냐? แต่สิ่งที่คล้ายกับความรอดนั้นคืออะไรทราบไหมครับ 그게 결혼입니다. คือการแต่งงานครับ 결혼은 절대 내 선택의 수준으로 할 수 있는 것이 การ 아니에요. แต่งงานไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ด้วยระดับการเลือกของตัวเอง 그래서 저와 여러분들이 생각할 때요, 결혼은 하나님이 뜻과 하나님의 계획 속에 이루어져야 되는 것이 เพ 결혼입니다. ราะฉะนั้นขอให้เราเข้าใจแบบนี้ครับว่าการแต่งงานเกิดขึ้นในน้ำพระทัยและแผนการของพระเจ้าครับ 저를 포함해서 아마 많은 분들이 이미 결혼의 경험이 있는 분들이 그러한 하나님의 뜻과 계획과는 조금 멀었던 경향이 뭐 태국에서나 한국에나 많을 줄 믿습니다. ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือไทยนะครับผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ที่แต่งงานไปแล้วค่อนข้างที่จะอยู่ห่างจากคำว่าน้ำพระทัยและแผนการของพระเจ้าครับ 그래서 우리에게는요, เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 그 사실이 더 마음에 와닿는 จึง 거예요. เข้าใจและตระหนักถึงความหมายในเรื่องนี้มากยิ่งกว่าใคร 여러분 결혼할 때 여러분들이 뭔가 상대를 알고 결혼한다고 하지요. ทุกท่านครับเวลาเราจะแต่งงานเนี่ยเรามักจะพูดว่าเรารู้จักเขาเราเลยแต่ง 근데 사실은 แต่ความเป็นจริงนะครับ 하나도 알지 못하고 결혼하는 แต่งงาน 거예요. โดยที่ไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ 결혼하고 나서부터 ำพอแต่งไปแล้ว 알아가는 거예요. ถึงจะค่อยเรียนรู้จากเขา 우리가 구원이 และ 그렇습니다. ความรอดเป็นแบบนั้นครับ 우리가 구원받을 때 구원에 대해서 알고 구원받았느냐? ตอนที่เราได้รับความรอดเรารู้ไหมครับว่าความรอดเป็นยังไงแล้วเรารับมา 사실은 하나님의 은혜로 구원받은 거지 우리가 구원에 대해서 깊이 알지 못했어요. ไม่ครับเราได้รับความรอดโดยผ่านพระคุณของพระเจ้า และเราแทบจะไม่รู้ถึงความรอดด้วยซ้ำ
지금 저와 여러분들이 구원을 알아가고 있는 แต่ 중입니다. ตอนนี้เรากำลังรู้จักและเรียนรู้ความรอดอยู่ 구원 받고 나니까 구원을 알게 되는 거고 구원을 알아가는 พอ 거예요. เราได้รับความรอดแล้วเราจึงรู้จักกับความรอด และเราจะรู้จักความรอดมากยิ่งขึ้น 결혼하고 나니까 그 배우자를 알게 되는 거고 지금 알아가고 있는 เหมือน 중이에요. กับที่เราแต่งงานไปแล้วเราจึงรู้จักคู่ของเรามากยิ่งขึ้น 근데 이 결혼의 또 한 가지 특징이 뭐죠? แล้วหนึ่งในเอกลักษณ์ของการแต่งงานคืออะไรครับ 구원과 비슷해요. เหมือนกับความรอดเลยครับ 여러분 구원은요 여러분이 죽었다가 살아난 ทุก 거예요. ท่านครับความรอดคือเราตายไปแล้วและกลับมามีชีวิต 죽을 뻔했다가 살아난 것이 아니라 죽었다가 살아난 거예요. ไม่ใช่เกือบตายและกลับมามีชีวิต แต่ตายไปแล้วแล้วค่อยมามีชีวิต 결혼해서 살아보신 경험이 있으신 분들 그렇게 생각 안 하십니까? ท่านใดที่มีประสบการณ์กับการแต่งงานไม่คิดแบบนี้แหละครับ 결혼이 뭐냐? ว่าการแต่งงานคืออะไร 죽었다 살아나는 거예요. ตายไปแล้วแล้วกลับมามีชีวิต 그것도 날마다 죽었다 살아나야 แล้ว 돼요. ก็ตายแล้วกลับมามีชีวิตทุกวันด้วย 그러면 그게 진짜 사는 거고 그게 진짜 และนั่น 결혼이에요. แหละครับคือการมีชีวิตจริงๆ และนั่นแหละครับคือการแต่งงาน 그래서 그 살아난 자가 และผู้ที่กลับมามีชีวิตนี้ 그리스도를 통해서 나를 살리신 하나님께 예배 드리는 거 이게 ได้ 예배예요. นมัสการพระเจ้าผู้ทรงประทานพระคิดให้เราได้กลับมามีความรอดกลับ เดี๋ยว มา เรา อยู่ในความรอด 왜 우리에게 결혼이 중요한 것이냐? ทุกท่านครับทำไมการแต่งงานถึงสำคัญกับเรา 구원이 중요하기 때문에 결혼이 중요한 เพราะ 거예요. ความรอดสำคัญกับเราการแต่งงานจึงสำคัญกับเราเช่นกันครับ 구원을 이해한 자만이 진짜 참 결혼을 이해할 수 있는 거예요. เพราะมีเพียงแค่คนที่เข้าใจความรอดเขาถึงจะเข้าใจการแต่งงานจริงๆครับ 리브가가 받은 은혜가 뭐냐? เงินพระคุณที่เลเวคาได้รับคืออะไร 어린 나이에도 불구하고 이 사실을 알고 믿게 된 거예요. ถึงแม้ว่าเขาจะอายุน้อยแต่เขาได้รู้ถึงความจริงในเรื่องนี้ และเชื่อในความจริงในเรื่องนี้ 그래서 여러분 이 리브가의 결단이 있을 때 무슨 일이 และ 있었느냐? ในเวลาที่มีการตัดสินใจของเลเวคาเกิดอะไรขึ้นในเวลานั้น 그때 이삭의 기도가 있었어요. ในเวลานั้นมีคำอธิษฐานของอิสอัคครับ 아내가 될 리브가가 결단할 때 남편이 될 이삭은요 그때 기도하고 있었다고요. หมายความว่าเลเบคาที่จะเป็นภรรยาที่ทำการตัดสินใจ และอิสอัคที่จะเป็นสามีเขาได้ทำการอธิษฐานครับ 어디에서 แล้ว 기도했느냐? อธิษฐานที่ไหน 부엘라 헤로이라는 지역에서 그 아내가 올 것을 기다리면서 기도했어요. ในสถานที่แห่งนั้นที่ชื่อว่าเบเอลาไฮลอยนะครับเขาได้ทำการอธิษฐานและรอคอยคนที่จะเป็นภรรยาเขา 이 이름의 뜻이 뭐냐? แล้วความหมายของชื่อสถานที่นี้คืออะไรรู้ไหมครับ 나를 아시는 살아계신 하나님의 우물이라는 มี 뜻이에요. ความหมายว่าบ่อน้ำของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ผู้ทรงรู้จักข้าพระองค์ครับ 근데 이 성경에서 우물이 주는 의미와 상징은 뭐냐? แล้วอะไรคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกอะไรคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกของบ่อน้ำครับ 생명입니다. คือต้องการที่จะบ่งบอกถึงชีวิตครับ 여러분 요셉이 노예로 팔려가기 전에 우물에 빠졌잖아요. ทุกท่านครับในตอนที่โยเซฟถูกก่อนที่เขาจะถูกขายเป็นทาสเนี่ยเขาตกลงไปในบ่อน้ำก่อน 보통 일반 우물처럼 물이 있었으면 분명히 죽을 뻔했는데 ถ้ามีน้ำเหมือนกับบ่อน้ำทั่วไปก็คงตายไปแล้ว 물이 없어서 살아났잖아요. แต่ไม่มีน้ำก็เลยรอด 오늘 엘리에셀과 그 리브가가 처음 만난 것도 우물가에서 만난 겁니다. แล้ววันนี้ครับเอลิเอเซอร์และเลวิคาก็เจอกันที่บ่อน้ำครับ 사마리아의 수가성 여인이 예수님을 만날 때 어디서 만났죠? แล้วหญิงชาวสมาเรียที่เมืองสีคานะครับเขาได้พบกับพระเยซูที่ไหนครับ 우물가에서 만났어요. บ่อน้ำครับ 그 우물이 주는 의미는 생명입니다. นั่นหมายความว่าความหมายของบ่อน้ำบ่งบอกถึงชีวิตครับ 지금이야 뭐 여러 곳에서 여러 경로를 통해서 물을 갖다 먹을 수 있지만 แน่นอนครับว่ายุคนี้เราสามารถกินน้ำได้จากหลากหลายเส้นทาง 이때 당시는 유일한 그 물을 얻을 수 있는 곳이 우물이었기 때문에 생명이랑 연결이 되는 거지요. แต่ในยุคสมัยนั้นมีเพียงแค่ทางบ่อน้ำเท่านั้นที่เขาจะมีชีวิตรอดได้ 바울이 루디아를 만날 때 어디서 만났냐? 우물가에서 ในต 만났어요. อนที่เปาโลเจอกับนางลิเดียนะครับก็เจอที่บ่อน้ำ 그 많은 여자들 가운데 루디아만 바울의 말씀을 들은 แล้วใน 거예요. บรรดาหญิงมากมายที่อยู่ที่นั่นมีเพียงแค่นางลิเดียคนเดียวครับที่ฟังพระวจนะ 그 생명이 있는 곳에서 생명의 말씀을 듣고 생명을 얻은 นั่น 거예요. หมายความว่าในที่ที่มีชีวิตได้รับฟังพระวจนะที่มีชีวิตเขาจึงได้รับชีวิต 그러면서 이삭이 그러다가 들에 나가가지고 묵상을 และหลัง 했습니다. จากนั้นอิสาก็ออกไปสู่ทุ่งนาเพื่อจะไต่ตรองนะครับแต่พระวจนะเกาหลีเขียนว่าใคร่ครวญ 묵상이 뭐죠? การใคร่ครวญนั่นคืออะไร 말씀을 기억하면서 말씀을 입 안에서 읊조리는 거예요. คือการระลึกถึงพระวจนะและการขบเคี้ยวพระวจนะอยู่ในปากของตัวเองครับ 그
그래서 세상의 기도와 우리 기독교의 기도가 다른 거예요. นั่นจึงเป็นเหตุผลที่การอธิษฐานของศาสนาอื่นกับคริสเตียนไม่เหมือนกันครับ 여러분 어떤 우상이 ทุกท่านครับลูกเคารพที่ไหน 기도하는 자에게 말씀을 줍니까? ที่ให้พระวจนะกับคนที่อธิษฐานกับมัน 우상은요 절대 우상을 믿는 자들에게 주는 게 없어요. ลูกเคารพนะครับไม่มีอะไรที่เขาให้กับมนุษย์ 줄 것이 없어요. แล้วไม่มีอะไรจะให้ด้วย 말도 없고 말도 할 수 없고 걸을 수도 없는 그 돌덩어리 우상이 그 돌 앞에 절을 하는 사람한테 무엇을 주겠습니까? หินที่พูดไม่ได้เดินไม่ได้จับต้องไม่ได้ แล้วคนที่อธิษฐานกับหินแล้วหินจะให้อะไรกับมนุษย์ครับ 근데 우리 기독교는요. แต่คริสเตียนเรานะครับ 기도하기 전에 먼저 무엇을 주느냐? 말씀을 주시는 ก่อนที่เรา 거예요. จะอธิษฐานพระเจ้าให้อะไรพระเจ้าให้พระวจนะกับเราครับ 그래서 그 말씀을 기억하면서 그 말씀을 읊조리면서 기도하는 거예요. และเมื่อเราระลึกถึงพระวจนะนั้นและขบเคี้ยวพระวจนะนั้นในการอธิษฐานครับ 그러면 오는 현상이 뭐냐? แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นคืออะไร 그때 그 기도 속에서 깨달아지는 것은요. สิ่งที่ตระหนักโดยท่ามกลางการอธิษฐานนั้นนะครับ 여러 모양이 있겠지만 기대가 되는 소망이 생기는 거예요. อาจจะมีหลากหลายรูปแบบ แต่มันจะเป็นความหวังที่อยู่ในการรอคอยครับ 그래서 기다릴 수 있는 여유가 생기는 จึ 거예요. งมีความยืดหยุ่นที่สามารถรอคอยได้ 그래서 오늘 이 두 사람이 이 이삭이 기도할 때 그 증거가 뭘로 나타나느냐? แล้วหลักฐานของการอธิษฐานของอิสอัคคืออะไรครับในวันนี้ 성경은 멀리서 오는 낙타를 보았다 그랬어요. ในพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าเห็นอูฐกำลังมาจากไกล 성경은 낙타를 봤다 พ 그랬는데 ระคัมภีร์บอกว่าเห็นอูฐ 실제로는 낙타를 봤겠습니까? แต่เอาเข้าจริงๆคิดว่าอิสอัคเห็นอูฐแล้วครับ 낙타에 타고 오는 한 여인을 เขา 봤겠죠. คงจะเห็นหญิงคนหนึ่งที่อยู่บนหลังอูฐนั้น 근데 그때 이삭만 낙타를 타고 오는 리브가를 본 것이 아니에요. แล้วไม่ได้มีเพียงแค่อิสอัคครับที่เห็นเลเบคา 리브가도 이삭을 보았다 그랬어요. แต่เลเบคาก็เห็นอิสอัคด้วย 마치 그것은 집 나간 탕자가 집에 돌아올 때 그 아버지의 눈에 비춰진 아들 เหมือนกับฉากของบิดาของบุตรน้อยหลงหาย 그 아들 눈에 비춰진 아버지와 같은 เป็น 모습이지요. ภาพที่บิดาเห็นลูกและลูกเห็นบิดา 다시 말하면요. ถ้าพูดใหม่นะครับ 같이 기도하는 사람들 ระหว่างคนที่อธิษฐานนะครับ 그 기도하면서 마음이 통하는 사람들은요. และคนที่อธิษฐานแล้วใจสื่อถึงกัน 직감적으로 소통이 가능하다는 มันจะเป็น 거예요. การสื่อสารอย่างเป็นไปตามสัญชาตญาณครับ 여러분들도 경험해 보실 수 ทุ 있잖아요. กท่านอาจจะมีประสบการณ์กับเรื่องนี้ 별로 말을 안 했는데 ไม่ได้พูดอะไรเยอะ 소통이 되는 사람이 있어요. แต่สื่อสารกันได้ 말 한마디만 해도 พูดแค่หนึ่งประโยค 알아들어요. เขาก็จะฟังรู้เรื่องทันที 그런가 하면 아주 가서 설명을 한동안 열심히 했는데도 불구하고 못 알아듣는 사람이 있어요. แล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งครับอธิบายเป็นชั่วโมงก็ฟังไม่เข้าใจ 여러분 그게 소통입니다. นั่นแหละครับคือการสื่อสาร 저와 여러분은 기도로 하나님과 먼저 소통하고 ทุกท่านครับก่อนที่เราจะสื่อสารกับคนอื่นเราต้องสื่อสารกับพระเจ้าด้วยการอธิษฐานก่อนครับ 같은 중심으로 같은 기도 제목을 가지고 기도하는 사람과는 서로 소통이 되게 돼 있어요. และแก่ผู้ที่มีคำอธิษฐานร่วมกันมีหัวข้ออธิษฐานร่วมกันและทิศทางที่มองไปที่พระเจ้าร่วมกันใจจะสื่อถึงกันครับ 이런 과정을 거쳐서 이삭과 리브가가 결혼을 และ 했습니다. โดยผ่านกระบวนการเหล่านี้อิสอัคและเลเบคานั้นได้แต่งงานกัน 당연히 결혼하기 전에는 만남이 있어야지요. แน่นอนครับว่าก่อนจะแต่งงานต้องมีการพบเจอกันก่อน 여러분 이삭과 리브가는요 당연히 만나야 되고 당연히 결혼해야 แต่ทุก 돼요. ท่านครับการแต่งงานและการพบเจอของอิสอัคนั้นต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน 왜 그러느냐? ทำไม 그 두 사람을 통해서 그리스도가 이 땅에 오시는 เพ 거예요. ราะโดยผ่านสองคนนี้พระคริสต์จึงเสด็จมาบนโลก 여러분 오늘 이 장면만 보시는 분들은 ทุกท่านครับคนที่อ่านและเห็นแค่ฉากในวันนี้นะครับ 아 이삭과 리브가가 결혼했구나. ก็จะเป็นอิสอัคและเลเบคาแต่งงานกัน 근데 저와 여러분들은요 แต่สำหรับเราครับ 이 이삭과 리브가 이 결혼을 보려고 창세기 12장부터 지금까지 온 เพื่อ 거예요. ที่เราจะเข้าใจและเห็นฉากที่เขาสองคนแต่งงานกัน เราไล่มาตั้งแต่ปฐมกาลบทที่12แล้วครับ 이 두 사람의 만남이 있었기에 이 두 사람의 결혼이 있었기에 เพราะมีการแต่งงานและการพบเจอของคนสองคนนี้ 하나님의 예정대로 이 땅에 그리스도가 오셨고 พระคริสต์จึงเสด็จมาตามน้ำพระทัยของพระเจ้า 그 오신 그리스도를 통해서 복음이 우리에게까지 전달된 และ 거예요. โดยผ่านพระคริสต์ผู้ทรงเสด็จมาข่าวประเสริฐของพระองค์นั้นได้ถูกถ่ายทอดมาถึงเราในปัจจุบันนี้ครับ 그러니까 이 얘기를 통해서 우리가 깨달아야 되는 것이 งั้น 뭡니까? โดยผ่านเรื่องเราในวันนี้อะไรคือสิ่งที่เราต้องตระหนักครับ 그 결혼 전까지 그 사실을 알게 되고 믿게 되면요. ถ้าเราเชื่อรู้และเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนแต่งงาน 앞으로 있을 미래에 대한 것이 믿어지고 보여지는 เรา 거예요. จะเชื่อและมองเห็นได้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยครับ
그래서 이 이삭과 리브가의 결혼은 이 두 사람의 결혼이 아니라 우리와 그리스도와의 เพ 결혼이에요. ราะฉะนั้นการแต่งงานของอิสากและเลวีคานั้นไม่ใช่การแต่งงานของแค่เขาสองคนเท่านั้นแต่เป็นการแต่งงานระหว่างเรากับพระคริสต์ด้วยครับ 이삭이 리브가와 결혼하기까지 얼마나 많은 일들이 있었습니까? มีเหตุการณ์ตั้งกี่อย่างครับกว่าอิสากและเลวีคาจะแต่งงาน 그걸 지금까지 저와 여러분들이 듣고 본 거 사실이잖아요. แล้วความเป็นจริงคืออะไรครับเราฟังมาและเราเห็นมาจนถึงวันนี้ 그런 것처럼 เช่นกันครับ 저와 여러분들이요 สำหรับเราแล้วนะครับ 그리스도를 신랑으로 받아들이기까지 กว่าเราจะให้พระคริสต์เป็นเจ้าบ่าวของเรา 여러분들의 각오가 완벽한 성삼일체 하나님의 계획 속에 있었다는 ความ 사실이에요. เป็นจริงคืออดีตของเราทั้งหมดอยู่ในแผนการอันสมบูรณ์แบบของพระเจ้าตรีเอกานุภาพครับ 그리스도의 십자가와 부활 속에 있었다는 และเป็น 사실이에요. ความจริงที่ว่าอดีตทั้งหมดของเรานั้นอยู่ท่ามกลางแผนการของไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชน 그게 여러분들이 그리스도를 만나기 이전의 삶이었다면 และนั่นคือชีวิตที่กว่าเราจะได้พบกับพระคริสต์ 앞으로의 미래는 งั้นในอนาคตเราล่ะครับ 한 번도 가보지 않은 우리의 미래를 우리가 어떻게 알 수 เส้น 있습니까? ทางนั้นที่เราไม่เคยไปเลยแม้แต่ครั้งเดียวเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ 과거를 보고 아는 เรา 거예요. รู้ได้โดยผ่านการที่เรารู้อดีตครับ 오늘은 วันนี้ 내일이 오죠. เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาถูกไหมครับ 내일의 각오가 오늘이에요. และอดีตของพรุ่งนี้คือวันนี้ครับ 오늘 여러분들이 힘을 얻으면 ถ้าวันนี้เรามีกำลัง 그 힘이 내일의 각오가 되는 กำลัง 겁니다. นั้นจะกลายเป็นอดีตของวันพรุ่งนี้ 여러분 결혼은요 ทุกท่านครับการแต่งงานนะครับ 한 번도 가보지 않은 길을 가는 คือ 거예요. การเดินทางไปสู่ทางที่ไม่เคยไปแม้แต่ครั้งเดียว 새롭게 시작하는 และ 거예요. มันคือการเริ่มต้นใหม่ครับ 제가 말씀드렸잖아요. เหมือนกับที่พูดไป 총각으로 있던 사람이 총각이 끝나는 것이 결혼이에요. คนที่อยู่เป็นหนุ่มโสดไม่โสดอีกต่อไปแล้วนั่นแหละคือการแต่งงาน 남편이 되고 아버지가 되는 จะถูก 거예요. เปลี่ยนไปเป็นสามีและคุณพ่อ 처녀로 살았던 사람이 아내가 되고 어머니가 되는 게 สาว 결혼이에요. โสดถูกกลายเป็นภรรยาและกลายเป็นแม่นั่นแหละครับการแต่งงาน 완전히 새로운 시작을 하는 มันคือ 거예요. การเริ่มต้นใหม่จริงๆนะครับ 지금까지는 혼자지만 둘이 하나가 되는 것이 결혼이라 그랬어요. ที่ผ่านมาคือโดยลำพังมาโดยตลอด แต่การแต่งงานคือการที่สองกลายเป็นหนึ่ง 말이 그렇지 어떻게 둘이 하나가 됩니까? คนสองคนจะเป็นหนึ่งเดียวกันได้ยังไงครับ 그래서 둘은 절대 하나가 될 수 없어요. สองคนไม่สามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้เด็ดขาดครับ 반쪽이 모여서 하나가 돼야 돼요. ต้องเป็นคนละครึ่งต่างหากมันถึงจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน 그러려면요 แล้วเพื่อที่จะเป็นแบบนั้น 혼자 걷는 길, 혼자의 길이 있어야 돼요. ต้องมีทางที่เดินลำพังครับ 한 가정이 같이 함께 하면서 อยู่ร่วมกันในหนึ่งครอบครัว 남편은 남편대로 혼자의 길이 있어야 되고 여자는 여자대로 혼자의 길이 있어야 돼요. สามีผู้ชายก็ต้องมีทางที่เดินไปลำพัง และผู้หญิงก็ต้องมีทางที่เดินไปลำพังเช่นกัน 그 길은 혼자 가서 여행을 가려는 것이 ไม่ได้ 아니라 หมายความว่าให้ไปเที่ยวคนเดียวนะครับไม่ใช่แบบนั้น 하나님과 남편으로서 하나님과 혼자 하는 길, แต่เป็นทางที่โดยลำพังอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 아내로서 하나님과 혼자 하는 길, และโดยลำพังที่เดินทางอยู่ร่วมกับพระเจ้า 그 길이 있어야 이제 두 사람이 하나가 돼서 함께 가는 길이 생기는 거예요. ของทั้งสามีและภรรยา และเมื่อเขาอยู่ท่ามกลางเส้นทางนี้เขาถึงจะสามารถที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันได้ครับ 자, 오늘 본문의 내용의 말씀을 정리해서 เพราะฉะ 말씀드리면요. นั้นถ้าเราเรียบเรียงพระวจนะในวันนี้นะครับในบทสรุป 우리는 다시 한번 엘리에셀을 통해서 지혜를 얻어야 เรา 됩니다. ต้องได้รับสติปัญญาโดยผ่านเอลีเอเซอร์อีกครั้งหนึ่งครับ 엘리에셀의 뜻은요. 하나님의 뜻을 찾는 자라 그랬어요. ความหมายของเอลีเอเซอร์คือผู้แสวงหาพระประสงค์ของพระเจ้า 여러분, 우리는 무엇인가를 할 때 우리의 뜻대로 하는 것이 아니라 하나님의 뜻을 찾아야 ทุก 돼요. ท่านครับเวลาเราทำบางสิ่งบางอย่างนะครับอย่าทำตามความต้องการของตัวเองขอให้เราตามหาพระประสงค์ของพระเจ้าก่อน 그 하나님의 뜻을 찾는 자들의 그 특징이 뭐냐면 แล้วเอกลักษณ์ของผู้ที่แสวงหาพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ 남들과 비교하지 เขา 않습니다. จะไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นครับ 근데 하나님의 뜻을 놓치고 내 뜻대로 살면 แต่กับการคนที่สูญเสียพระประสงค์ของพระเจ้าและดำเนินชีวิตตามความต้องการและความตั้งใจของตัวเอง 우리는 비교하면서 살 수밖에 없어요. เราจะใช้ชีวิตแบบเปรียบเทียบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ 연약한 사람들의 특징이 เอกลักษณ์ของคนที่อ่อนแอนะครับ 다른 사람과 비교하는 คือ 거예요. เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น 다른 사람과 비교하다 보면 나오는 현상이 뭐냐? แล้วสิ่งที่จะปรากฏออกมาเมื่อเราเปรียบเทียบกับคนอื่นคืออะไรรู้ไหมครับ 나는 그러고 싶지 않지만 그 삶이 비굴해집니다. ถึงแม้ว่าเราไม่อยากจะเป็นแบบนั้นแต่ชีวิตนั้นจะเป็นชีวิตที่ใจแคบครับ 그래서 비굴해지지 않으려면 비교하지 않을 만큼
우리가 하나님의 뜻을 쫓아가면 돼요. งั้นถ้าเราไม่อยากเป็นคนใจแคบขอให้เราไม่เปรียบเทียบและเพื่อที่เราจะไม่เปรียบเทียบขอให้เราวิ่งตามพระประสงค์ของพระเจ้าครับ 그래서 우리가 비교하지 말아야 되고 เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าเปรียบเทียบเรากับคนอื่น 비교하지 않으면 비굴하지 않아도 돼요. และถ้าเราไม่เปรียบเทียบเราจะไม่ใจแคบครับ 비교하기 때문에 비굴해지는 แต่ 거예요. เราใจแคบเพราะอะไรเพราะเราเปรียบเทียบไงครับ 그럼 그 비굴해진 증거가 또 뭘로 แล้ว 나타나느냐? หลักฐานที่บอกว่าเราใจแคบคืออะไรรู้ไหมครับ 결국은 비통한 삶으로 바뀔 수밖에 없어요. ท้ายที่สุดแล้วชีวิตนั้นจะเป็นชีวิตที่โศกเศร้าครับ 그래서 우리는 เพราะฉะนั้น 내 환경과 상관없이 โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมของเรา 하나님의 뜻을 쫓아가는 거예요. ขอให้เราตามพระประสงค์ของพระเจ้าครับ 여러분, 저와 여러분들이 하나님의 안에 있다는 것이 얼마나 큰 복인지 ท่าน 아십니까? ทราบไหมครับว่าการที่เราอยู่ในพระเจ้าเนี่ยเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน 이사야서 61장 2절에 보면요. ในพระธรรมอิสยาห์บทที่61ข้อ2นะครับ 여호와의 은혜의 해가 있고 여호와의 보복의 날이 있어요. มีวันประกาศแห่งความรุ่งโรจน์ของพระยาเวห์และมีวันประกาศแห่งการแก้แค้นของพระเจ้าครับ 하나님께서 그날을 선포해서 슬픈 자를 위로하셨다는 말씀이 있어요. แล้วก็มีพระวจนะบอกว่าพระองค์ทรงเป่าประกาศสิ่งนี้เพื่อชูใจทุกคนที่ไว้ทุกข์ 여러분, 은혜는 해라고 표현을 ทุก 했어요. ท่านครับคำว่าพระคุณเนี่ยเขาใช้แทนกับคำว่าปี 은혜의 반대가 뭐죠? แล้วตรงข้ามของพระคุณคืออะไรครับ 용서하지 않고 보복하는 거죠. คือการไม่ให้อภัยและแก้แค้น 그럼 보복은 날로 표현을 했어요. แล้วการแก้แค้นนี้เขียนว่าเป็นวันครับ 여러분, 해는 1년입니다. ท่านครับปีคือ1ปี 날은 วัน 하루예요. คือ1วัน 하나님은 은혜는 길게 주시고 นั่นหมายความว่าพระเจ้าให้พระคุณแบบยิ่งใหญ่ 우리가 ยาวนาน 잘못했을 때 그 징계는 짧게 주신다는 แต่การ 거예요. ตีสอนเมื่อเราทำผิดพระเจ้าจะให้กับเราสั้นๆครับ 그래서 은혜를 해로 표현하고 นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ในข้อพระวจนะนี้จึงบอกว่าพระคุณนั้นเป็นปี 보복은 날로 표현을 한 และกา 거예요. รแก้แค้นเป็นแค่วันครับ 하나님은 우리에게 은혜를 주시기를 원하는 거고 พระเจ้าต้องการที่จะมอบพระคุณแก่เรา 심지어 그 하루밖에 안 되는 이 보복조차도 은혜를 위해서 주시는 และแม้ก 거예요. ระทั่งการแก้แค้นที่เป็น1วันนี้ก็เพื่อพระคุณของพระเจ้าเช่นกัน 이게 하나님 안에 있는 하나님을 믿는 자의 복인 นี่ 겁니다. คือพระพรของผู้ที่อยู่ในพระเจ้าครับ 우리는 그 사실을 믿는 เรา 거예요. เชื่อในความจริงนี้ 그러면서 우리는 엘리에셀의 지혜뿐만 아니라 리브가의 지혜도 얻어야죠. และสำหรับเราไม่ใช่เพียงแค่สติปัญญาของเอลีเอเซอร์เท่านั้นครับเราจำเป็นที่จะต้องมีสติปัญญาของเลเบคาด้วยเช่นกัน 리브가의 지혜는 어디서부터 나오는 ส 거냐? ติปัญญาของเลเบคานั้นมาจากไหน 오직 하나님만 바라보는 믿음 안에서 나온 มาจาก 거예요. ความเชื่อที่มองแค่เพียงพระเจ้าเท่านั้นครับ 그래서 엘리에셀의 말을 듣고 เขาจึงฟังสิ่งที่เอลีเอเซอร์พูด 바로 결단해서 이삭을 선택한 겁니다. แล้ว 결단한 ตัด 거예요. สินใจทันทีที่จะเลือกอิสอัคครับ 그러면서 더 중요한 것은 뭐냐? และสิ่งที่สำคัญไปมากยิ่งกว่านั้นคืออะไร 이제 결단하고 หลังจากที่เขาตัดสินใจแล้ว 엘리에셀을 따라서 이삭을 만나러 갑니다. แล้วก็เดินทางร่วมกับเอลีเอเซอร์ไปหาอิสอัคครับ 그러니까 그 가족들이 부탁을 하는 거예요. แล้วครอบครัวของเขาก็เลยขอร้องแบบนี้ครับ 며칠 남은 열흘이라도 더 머물다가 가라는 ว่า 거예요. ขอสัก10 วันที่จะอยู่ที่นี่กับเราก่อน 어차피 결단한 거 ไหนๆก็ตัดสินใจไปแล้ว 열흘 정도 더 기다릴 수 อยู่ 있잖아요. อีกสัก10 วันมันจะเป็นอะไรไปครับ 근데 แต่ 엘리에셀과 그 리브가가 소통이 되는 것이 뭐냐? สิ่งที่บ่งบอกว่าเอลีเอเซอร์กับเลเบคาสื่อสารกันได้คืออะไรรู้ไหมครับ 결단했으니까 속히 가겠다는 เพราะ 거예요. เขาตัดสินใจแล้วเขาจึงจะรีบไปตอนนี้ 이들은 빨리 가는 그 날짜를 생각한 것이 เขา 아니라 ไม่ได้พูดเขาไม่ได้คิดถึงวันที่เขาจะรีบไปนะครับไม่ใช่ 하나님 앞에서 인생을 안 แต่ 겁니다. ว่าเขารู้จักชีวิตต่อหน้าพระเจ้าครับ 여러분 인생은 떠나는 거고 보내는 ทุก 거예요. ท่านครับชีวิตนั้นคือการส่งไปและการแยกจากครับ 떠날 때가 되면 떠나야 되고 ถ้าถึงเวลาที่ต้องไปก็ต้องไป 보낼 때가 되면 보내는 것이 เว 지혜예요. ลาที่จะต้องส่งก็ต้องส่ง 그래서 이 리브가를 뭐라고 그 가족들이 축복을 해줬습니까? แล้วอะไรคือสิ่งที่ครอบครัวเขาอวยพรเลเบคาครับ 천만인의 조상이라고 เป็นบรรพบุรุษของคนเป็นแสน 인정을 해준 거죠. ๆก็คือยอมรับให้ครับ 누가 그 어떤 사람에게 이 호칭을 붙일 수가 있습니까? มีใครที่เอาคำนิยามนี้ไปใช้ได้บ้างครับ 믿음으로 준비되고 지혜 있는 자에게 할 수 있는 말이지요. เป็นคำที่สามารถใช้ได้กับผู้ที่มีความเชื่อและมีการเตรียมพร้อม 여러분
지혜 있고 믿음 있는 자가 우리의 조상이 돼야지요. ทุกท่านครับคนที่มีความเชื่อและมีสติปัญญาต้องเป็นบรรพบุรุษของเราสิครับ 평범한 사람이 조상이 돼갖고 ถ้าเป็นคน 되겠습니까? ทั่วไปมันจะได้ไหมล่ะครับ 그러면서요, 이 두 사람의 믿음과 지혜를 넘어서 이제 이삭의 시대가 열리는 거예요. แล้วโดยผ่านความเชื่อและสติปัญญาของพวกเขาก้าวข้ามสิ่งนี้ไปเข้าสู่ยุคสมัยของอิสอัคครับ 다음 주에는 이제 아브라함이 죽고 본격적인 이삭의 시대가 열리는 สัป 겁니다. ดาห์หน้าอับราฮัมจะเสียชีวิตและจะเข้าสู่ยุคสมัยของอิสอัคอย่างเป็นทางการ 다시 말하면 우리의 후대의 시대가 열리는 거지요. ถ้าพูดใหม่คือยุคสมัยของรุ่นหลังครับ 여러분, 한 시대가 열리기 ทุก 위해서는요, ท่านครับเพื่อที่จะมีหนึ่งยุคสมัยเกิดขึ้น 한 시대의 새로운 시작을 위해서는 전 세대가 중요한 거예요. เพื่อการเตรียมพร้อมในการเปิดยุคสมัยใหม่ สิ่งที่สำคัญคือการเตรียมพร้อมของคนยุคก่อนครับ 이삭이 새로운 시대를 열어가는 데 있어서 중요한 것이 뭐냐? 아브라함의 믿음이에요. ในการเปิดยุคสมัยของอิสอัคนะครับสิ่งที่จำเป็นและสำคัญคืออะไรคือความเชื่อของอับราฮัมครับ 이삭이 엘리에셀이 이 아브라함의 믿음을 본 거예요. อิสอัคและเอเลเซอร์ได้มองเห็นความเชื่อของอับราฮัมครับ 그래서 결과적으로 이 아브라함으로부터 믿음을 유산으로 받은 แล้ว 거예요. ท้ายที่สุดเขาได้รับความเชื่อเป็นมรดก 여러분, 이 땅의 유산 중에 가장 큰 유산이 ทุก 믿음입니다. ท่านครับความมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้คือมรดกแห่งความเชื่อครับ 재물은 있다가도 없어지는 거지만 เพราะว่าทรัพย์สินคือสิ่งที่มีและหายได้ 그 믿음은 기억되는 거고 แต่ความเชื่อนั้นคือสิ่งที่หลงเหลืออยู่ 그 믿음은 기록으로 영원히 남는 และ 거예요. ความเชื่อนั้นจะหลงเหลือเป็นนิรันดร์ในการจดจำ 그럼 아브라함으로부터 실제적인 어떤 지혜를 얻었느냐? แล้วอะไรคือสติปัญญาที่อิสอัคได้รับโดยผ่านอับราฮัมครับ 아브라함은요, 처음부터 이삭을 결혼시킬 때요, ตั้งแต่แรกนะครับในตอนที่อับราฮัมจะให้อิสอัคแต่งงาน 자기 며느리를 구한 것이 아니라 자기 아들의 아내를 구한 거예요. เขาไม่ได้ตามหาคนที่จะมาเป็นลูกสะใภ้ของเขานะครับแต่เขาตามหาคนที่จะเป็นภรรยาของลูกตัวเอง 저도 이 사실을 몰랐다면 아마 우리 딸의 남편을 구하는 것이 아니라 제 사이를 구하려고 했을 거예요. ถ้าอาจารย์ไม่รู้จักความจริงในเรื่องนี้นะครับอาจารย์ก็คงจะตามหาลูกเขยไม่ใช่สามีของลูก 근데 자식의 결혼은 자식의 결혼이지 내가 아들을 사이를 구하고 며느리를 구하는 게 아니거든요. แต่การแต่งงานคือการแต่งงานของลูกเราครับไม่ใช่การตามหาลูกเขยหรือลูกสะใภ้ 근데 우리는 본능적으로 자기 중심적이라 แต่ว่าเนื่องจากสัญชาตญาณเราครับเรามีศูนย์กลางอยู่ที่ตัวเอง 본능적으로요 며느리를 구하려고 그러고 사이를 구하려고 เรา 합니다. จึงพยายามที่จะตามหาลูกเขยและลูกสะใภ้ของตัวเองครับ 근데 우리는 절대적으로 우리 자식의 아내와 남편을 구하는 시간이에요. แต่มันคือเวลาที่ตามหาสามีและภรรยาของลูกครับ 그 아브라함은 하나 더 나아가가지고 그 정도가 아니라 แล้วไม่ใช่เพียงแค่นี้ครับ 엘리에셀을 아예 그 이삭의 주인으로 삼아줬어요. แล้วให้เอลีเอเซอร์มีนายเป็นอิสอัคครับ 그러니까 이삭이 엘리에셀이 리브가를 데려와가지고 아브라함한테 먼저 간 게 아니라 이삭한테 먼저 간 거예요. นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เมื่อเอลีเอเซอร์พาเรเบคาภรรยาของเขามานะครับเขาไม่ได้พาไปหาอับราฮัมก่อนแต่พามาหาอิสอัคก่อน 이걸 종합적으로 말씀을 แล้ว 드리면 ถ้าเราดูโดยรวมนะครับ 물러날 때 물러날 줄 아는 것이 지혜라는 거예요. สติปัญญาที่แท้จริงคือรู้จักเวลาที่ต้องถอยครับ 때를 아는 것이 지혜인 การ 거지요. รู้จักเวลานั่นแหละครับสติปัญญา 우리는 이 땅에서 마음껏 우리한테 주어진 사명 감당하다가 เรารับผิดชอบในหน้าที่ที่พระเจ้าทรงมอบให้อย่างเต็มที่ 때가 되면은요 และเมื่อถึงเวลา 하나님의 뜻을 쫓아 미련 없이 떠나는 겁니다. ก็ตามพระประสงค์ของพระเจ้าเราก็ถอยออกมาครับ 그때 오는 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานที่เกิดขึ้นในเวลานั้นคืออะไร 후대들에게 평안이 임하는 거예요. คือมีความสงบสุขกับรุ่นหลังครับ 이 성경 안에서 또 특별히 이 창세기 안에서 이상만큼 평안을 누린 자가 없어요. ในพระคัมภีร์โดยเฉพาะในพระธรรมปฐมกาลนะครับไม่มีใครที่สันติสุขเท่าอิสอัคแล้วครับ 그 이삭의 평안은 어디서부터 온 거냐? แล้วสันติสุขของอิสอัคมาจากอะไร 그 아버지 아브라함으로부터 온 믿음과 지혜야 삶의 증거예요. มาจากความเชื่อและสติปัญญาและหลักฐานของการดำเนินชีวิตของอับราฮัมครับ 그래서 저와 여러분들이 여기서 오늘 깨달아야 될 것이 เพราะฉะ 뭐냐면요. นั้นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องตระหนักในวันนี้คืออะไร 단순한 이삭과 리브가의 결혼으로 끝나는 것이 아니라 ไม่ใช่จบลงด้วยการแต่งงานของอิสอัคและเลเบคาและจบไปไม่ใช่แบบนี้ 이
이삭과 리브가의 결혼을 보면서 저와 여러분들이 첫 번째로 기억해야 되는 것이 뭐냐? แต่โดยผ่านการแต่งงานนี้สิ่งแรกที่เราจำเป็นที่ต้องระลึกถึงคืออะไร 한 번도 안 가본 미래를 과거를 통해서 보는 คือ 거예요. การมองเห็นอนาคตที่เราไม่เคยไปเลยโดยผ่านอดีตครับ 우리가 아는 이삭과 리브가의 결혼은 전적인 하나님의 계획과 การ 은혜예요. แต่งงานของอิสราเอลและเลเบคาที่เรารู้นะครับคือพระคุณโดยสมบูรณ์ของพระเจ้าครับ 그 증거가 뭘로 나타나냐면 미래에 있을 그리스도와 교회인 우리와의 แล้ว 결혼이에요. หลักฐานนั้นเป็นการบ่งบอกถึงการแต่งงานระหว่างพระคริสต์และคริสตจักรของอย่างเราในอนาคต 여러분 미래에 남을 자가 누구냐? 그리스도와 신부된 자들만 영원히 하나님과 함께하는 거예요. ทุกท่านครับผู้ที่จะหลงเหลืออยู่และอยู่ร่วมกับพระเจ้าจนถึงนิรันดร์คือผู้ที่เป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ครับ 그게 저와 여러분들의 완벽하고 온전한 และ 소망이에요. นั่นคือความหวังอันสมบูรณ์ของเรา 그래서 우리는 그러면 그 가운데 뭘 먼저 봤습니까? 아담과 하와의 그 실패처럼 보여지는 결혼을 봤잖아요. แล้วเราเห็นอะไรครับเราเห็นการแต่งงานที่ดูเหมือนการล้มเหลวของอาดัมและเอวา 그래서 그걸 보면서 และโดยผ่านการที่เราเห็นสิ่งนี้ 성경적인 가장 대표적인 교훈으로 비춰지는 결혼이 오늘 이삭과 리브가의 결혼이라고요. การแต่งงานที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดในพระคัมภีร์คือข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ครับของอิสราเอลและเลวิคา 근데 대부분의 많은 분들이 แต่ผู้คนส่วนใหญ่ 이 경험을 안 해봤기 때문에 เนื่องจากไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ 우리가 이 말씀을 통해서 확인하고 เราจึงต้องยืนยันโดยผ่านพระวจนะ 이 사실들이 우리의 후대들에게 전달이 돼야 되는 และให้ 거예요. ความจริงในเรื่องราวเหล่านี้ถูกส่งต่อให้กับคนรุ่นหลัง 우리는 비록 결혼을 잘 이해 못하고 성경적 결혼이 뭔지를 이해 못하고 했지만 ถึงแม้ว่าเราจะแต่งงานไปโดยที่ไม่รู้ถึงการแต่งงานไม่รู้ถึงการแต่งงานแบบพระคัมภีร์ก็ตาม 우리의 후대들에게만큼은 แต่อย่างน้อยกับรุ่นหลังของเรา 하나님이 원하시는 성경에 기록된 성경적 결혼을 우리는 전달해야 될 의무가 있는 เรามี 거예요. หน้าที่จะต้องส่งต่อการแต่งงานที่พระเจ้าทรงต้องการและการแต่งงานแบบพระคัมภีร์ให้กับรุ่นหลัง 그것 때문에 하나님은 우리를 좀 힘들게 결혼 생활을 힘들게 했고 และเพื่อสิ่งนี้พระเจ้าจึงให้เราอยู่ในชีวิตการแต่งงานที่ลำบาก 때로는 실패하게 만들 수 있었던 หรือ 이유예요. ในบางครั้งก็ล้มเหลวนั่นคือเหตุผลที่พระเจ้าอนุญาตครับ 내가 잘했기 때문에 해주는 것보다 มากไปกว่าพระเจ้าทำให้เพราะเราทำดี 내가 힘들고 어려웠기 때문에 전해주는 그것이 더 힘 있지 않을까요? แต่เพราะเราลำบากเราล้มเหลวเราจึงส่งต่อให้มันมีกำลังมากกว่าไม่ใช่เหรอครับ 그래서 우리는 좀 힘들게 시작을 했지만 เพราะฉะนั้นเราอาจจะเริ่มต้นลำบากกว่าคนอื่น 우리의 다음 세대들은 แต่รุ่นหลังของเรา 우리의 힘든 걸 통해서 ได้มองเห็นความลำบากของเรา 좀 평안하게 시작할 때 ให้เขาเริ่มต้นอย่างสันติสุขจริง 우리보다 더 큰 일들을 할 수 있지 ๆ 않겠습니까? ตอนนั้นแหละครับเขาถึงจะทำการใหญ่มากกว่าเรา 제가 이번에 한국에 가가지고요. ในรอบนี้อาจารย์ไปเกาหลีมานะครับ 교육을 받으면서 저 개인적으로 응답받은 게 있어요. ได้รับการเรียนรู้แล้วก็มีสิ่งที่อาจารย์ได้รับคำตอบส่วนตัว 그동안 저와 여러분들이 ที่ผ่านมานะครับ 우리 교회를 새로 지으려고 하면서 결혼식장이랑 장례식장에 대해서 기도를 해왔잖아요. เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรใหม่อธิษฐานเผื่อพิธีการแต่งงานและงานศพถูกไหมครับ 저는 거의 매일같이 진짜 기도를 อาจาร 했습니다. ย์อธิษฐานทุกวันครับ 자고 일어나면 그거부터 ลืมตา 기도했으니까요. ตื่นขึ้นมาพบอธิษฐานเรื่องนี้ก่อน 근데 기도 응답이 너무 안 되더라고요. แต่รู้สึกว่าทำไมไม่มีคำตอบสักที 짧은 기간 제가 기도한 것도 아니고 길다면 긴 시간 기도를 เพ 했는데 ราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้อธิษฐานมาเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับนานแล้ว 근데 그때마다 하나님이 뭔가 응답은 주시는 것 같은데 확실한 응답이라고 믿어지진 않았거든요. แล้วทุกๆ ครั้งที่อธิษฐานแบบนั้นนะครับก็รู้สึกว่าพระเจ้าให้คำตอบแต่ไม่ได้เป็นคำตอบที่แบบมั่นใจขนาดนั้น 근데 저는 이번에 개인적으로 너무 큰 은혜와 응답을 받았어요. และรอบนี้อาจารย์ได้รับพระคุณและคำตอบที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ 그게 뭐냐? นั่นคืออะไรทราบไหมครับ 지금 이 시간표 속에 이 시간 속에 시작할 수 있는 은혜를 주신 거예요. คือการที่พระเจ้าทรงมอบพระคุณที่ให้เราเริ่มต้นได้ในตารางเวลานี้ 지금 저희 교단이 ในเรื่องของสภา 저희 교회가 ในเรื่องของคริสตจักร 우리 각자가 지금 새롭게 시작해야 되는 시간표 속에 เรา 있거든요. อยู่ในตารางเวลาที่เราแต่ละคนส่วนตัวต้องเริ่มต้นใหม่ 근데 그때에 우리로 하여금 แต่ในเวลานั้น 하나님의 계획을 새롭게 보여주신 พ 거예요. ระเจ้าทรงเปิดเผยให้เราเห็นถึงแผนการใหม่ 만약에 그 이전에 했다면 ถ้าสมมติว่าเราทำสิ่งเหล่านั้นก่อนหน้านี้ 제가 봤을 때 개인적으로는 그건 새로운 시작이 아니라 과거에 이어져 온 거거든요. มันจะไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่จริงๆ แต่มันจะเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องมาจากอดีต 이
이 개인적인 응답은 저 개인의 응답이 아니라 여러분들이 깊게 생각하시고 기도하시면 여러분들의 응답일 겁니다. ถ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกท่านอธิษฐานอยู่แล้วมันจะไม่ใช่คำตอบส่วนตัวของอาจารย์แต่จะเป็นคำตอบส่วนรวมของเรา 그래서요 이제 새롭게 시작되는 우리 언제 우리의 계획대로 완공되고 시작할지는 모르지만 ก็อาจจะยังไม่รู้หรอกครับว่าใช้เวลาในการสร้างกี่ปี 이미 하나님의 진정한 응답이 시작됐기 แต่ 때문에 ว่าเนื่องจากว่าคำตอบของพระเจ้าได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว 저와 여러분들이 이제 시작하시면 สำหรับ 됩니다. เราแล้วขอให้เราเริ่มต้นใหม่เช่นกันครับ 지금까지 아브라함처럼 힘들게 왔다면 ถ้าที่ผ่านมาเรามาอย่างลำบากเหมือนอับราฮัม 그 힘든 것 때문에 이삭이 평온을 찾은 것처럼 เพราะอับราฮัมอิสอัคจึงมีสันติสุข 저와 여러분들이 지금까지 오는 발걸음이 무겁고 힘들고 어려웠다면 ก้าวเท้าของเราที่ผ่านมาถ้าลำบากและมันหนักโดยมาโดยตลอด 그 사실을 발판 ก็ 삼으세요. ขอให้เอาสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานรองรับของเรา 이제 평온함으로 แล้วไปด้วยสันติสุข 하나님 앞에 새롭게 나가는 และ 겁니다. เดินหน้าต่อหน้าพระเจ้าใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ 저는 하나님께서 이 시간표를 허락해 주셨다고 봅니다. แล้วอาจารย์มองว่านี่คือตารางเวลาใหม่ที่พระเจ้ามอบให้ 그래서 좀 더 새로워진 내용에 대해서는 개인적으로 말씀들을 더 깊이 있게 말씀을 드리도록 ก็ในเรื่อง 하겠습니다. ของรายละเอียดเดี๋ยวจะไปคุยนอกรอบอีกทีหนึ่งนะครับ 오늘 이 결혼이 단순한 이삭과 리브가의 결혼이 아닌 그리스도가 관계된 결혼이고 그 결혼은 곧 그리스도를 통해서 이삭과 리브가에 하신 것처럼 우리에게 하시겠다는 거예요. เพราะฉะนั้นการแต่งงานของอิสอัคและเลเบคานั้นเป็นการเล็งถึงพระคริสต์ผู้ทรงแทรกแซงในสิ่งนี้ และเป็นการบ่งบอกว่าพระคริสต์จะทรงแทรกแซงในชีวิตของเราเช่นกันครับ 그래서 우리 어른들은 이 말씀을 기억하시고 เพราะฉะนั้นขอให้เหล่าผู้ใหญ่จะระลึกถึงพระวจนะนี้ 앞으로 결혼해야 될 우리 후대들은요 แล้วรุ่นหลังที่จะต้องแต่งงานในอนาคต 기억 정도가 아니라 ก็ 기록하셔가지고 ขอให้ไม่ใช่เพียงแค่ระลึกถึงแต่จดจำไว้ด้วย 정말 하나님의 뜻을 쫓는 하나님이 원하시는 결혼을 통해서 가정을 이루시고 และดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า และให้อยู่ในการแต่งงานที่พระเจ้าทรงทำการงาน 그 가정 속에서 하나님이 준비된 천만인의 조상이 되는 그런 다음 세대들이 이 가운데서 나오시기를 예수 그리스도 이름으로 และ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะเป็นครอบครัวนั้น และเป็นครอบครัวที่เป็นบรรพบุรุษของผู้คนนับล้าน 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 우리에게 주신 이 말씀이 살아있는 말씀이 되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้พระวจนะที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่เรานั้นจะเป็นพระวจนะที่มีชีวิต 이미 성취된 말씀이 우리에게 증거가 되게 하여 ขอให้พระ 주옵소서. วจนะที่สำเร็จไปแล้วนั้นจะเป็นพระวจนะที่เป็นหลักฐานในชีวิตของเรา 감사를 드리며 살아계신 우리 주 예수 그리스도 이름으로 อ 기도드립니다. ธิษฐานขอพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์ผู้ทรงพระชนอยู่ 아멘.